นี้มาโป้ไล่คลื่นฝาท้ายหุ่นใดครับเป็นคลื่นเขาก็ทำมาแล้วครับแต่ว่าเหมือนโดนมาคลื่นถึงมาโป้ไล่ใหม่ไล่คลื่นใหม่ไล่คลื่นตั้งฐานใหม่ครับนี่เขาโป้มาแล้วโอเคครับนี่จะการโป้ครับโป้ไล่คลื่นกระบอกฝาท้ายนะครับผมขัดแล้วขัดเปิด80พร้อมที่โป้ตามต่อไปครับผมเริ่มโป้แล้วครับ